สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ชุ่มฉ่ำนะครับไปกับฝนที่ตกลงมานะครับวันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่19กุมภาพันธ์2568นะครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้าวันนี้นะครับกับวันที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยปลายฝนนะครับฝนตกวันนี้สุโขทัยนะครับศรีสัชนาลัยเนี่ยฝนตกเลยครับได้เห็นน้ำนะครับน้ำที่มาชะล้างฝุ่นนะครับรู้สึกสดชื่นมีกลิ่นดินนะครับกลิ่นดินที่ได้รับรองฝนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆที่ก็ฝนตกเหมือนกันนะครับบรรยากาศมันโอเคเลยแหละนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับรูเบนอาโมริมได้ออกมาพูดชัดเจนแล้วครับว่าเขาก็อยากย้าย เขาก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันเพราะแรงกดดันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้นะครับไม่ธรรมดาการทำงานบนพื้นฐานของแรงกดดันสูงไม่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหน้าที่ก็คือหน้าที่รูเบนอาโมริมต้องทำงานต่อนะครับแล้วก็เรื่องราวของดิลวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังสนใจดีนฮุยเซนแล้วก็แมนยูเนี่ยนะครับได้ไปดูฟอร์มของวิกเตอร์โอเซเมนที่สนามแต่ว่าสิ่งที่แมนยูได้รับตอบกลับเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีคุณออสแอดด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับท่านเป็นสมาชิกช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีคุณเฉลิมนะครับสวัสดีคุณอุทัยนะครับ FC จากไต้หวันนะครับอากาศเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมครับสวัสดีตอนเช้านะครับคุณออสแอด FC จากสกลนครสวัสดีแฟนแมนยูทุกท่านนะครับแมนยูยังไม่มีกองหน้าใหม่เพราะว่าต้องรอซัมเมอร์นะครับมีเรื่องราวของลามุสฮอยลุนด้วยนะในบทสัมภาษณ์นะครับผมชอบฟังเรื่องราวที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เพื่อนบางอย่างมันออกมาจากเพื่อนทั้งนั้นเลยนะผมว่ามันโอเคแหละนะครับสวัสดีแฟนแมนเชสเตอร์ด้วยนะครับสวัสดีคุณอุทัยนะครับพ็อกบาเหรอครับผมไม่ได้ตามข่าวเลยสิคือผมไม่ได้ตามประเด็นของพ็อกบาเลยขออภัยนะครับวันนี้ไม่มีสำหรับที่ผมเตรียมมาในส่วนของไล่ข่าวลงมานะมันเหมือนจะเห็นภาพพ็อกบาอยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนอ่ะผมก็เลยยังไม่เอามาขึ้นนะครับโอเคนะครับสวัสดีแฟนแมนยูคุณสมชายคุณแฮน FC จากทุ่งเสลี่ยมนะครับสวัสดีคุณรุ่งโรจน์คุณฉไหนคุณชาติชายแล้วก็คุณถาปกรณ์นะครับสวัสดีคุณชัยสวัสดีคุณโจนะครับสวัสดีคุณจรัสจากเพชรบูรณ์สวัสดีคุณแมนยูด้วยนะครับสวัสดีคุณนายกมลนะครับ FC จากเชียงรายสวัสดีบ้านกุ๋ยช่ายกาญจนบุรีนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับร้านตั้งอยู่พิกัดหน้าบขส.กาญจนบุรีนะครับสวัสดีคุณเจริญสุขคุณทวีสิน FC จากพระนครศรีอยุธยานะครับสวัสดีแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ก็เล่าเรื่องราวอีซักให้หมดแล้วนะไว้ลุ้นกันนะครับสวัสดีคุณต้อมเองนะครับสวัสดีคุณวีรพัฒน์คุณพิพัฒน์แล้วก็คุณเรืองลุง อันนี้อ่านว่าลุงโลดใช่ไหมครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณจิรพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขออนุญาตเข้ารายการเลยครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับข่าวที่1นะครับวันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของดีนฮุยเซนนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของดีนฮุยเซนเนี่ยถ้าจากจุดเริ่มต้นของข่าวจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นในข่าวหลายๆทีมวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเข้าร่วมแข่งขันในการเซ็นสัญญากับดีนฮุยเซนในตอนจบฤดูกาลนี้นะครับทำไมแมนยูตกเป็นข่าวกับใครแล้วสนใจมากจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร ในสื่อต่างประเทศนะครับในเช้าวันนี้ท่านจะอ่านฉบับเดอะมิลเลอร์ก็ได้นะวันนี้เขาอัปเดตหลายเรื่องในรายงานระบุว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสโมสรเชลซีเตรียมเข้าร่วมแข่งขันในดีลของดีนฮุยเซนกองหลังของบอร์นมัธซึ่งทุกทีมที่สนใจดีนฮุยเซนได้รับรายงานแล้วว่าดีนมีค่าฉีกสัญญา50ล้านปอนด์ระบุไว้แล้วอย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไมต้องโฟกัสที่ดีนฮุยเซนล่ะผมอ้างอิงข้อมูลจากพอดแคสต์ฟาบิซิโอโรมาโนนะครับพอดแคสต์ฟาบิซิโอโรมาโนเขาบอกว่า
ดีนเนี่ยถูกกำหนดให้ย้ายได้ตามเงื่อนไขฉีกสัญญา50 ล้านปอนด์ไม่เจาะจงทีมใดดีนฮุยเซ่นเนี่ยอนุญาตให้ย้ายในซัมเมอร์นี้ได้บนเงื่อนไข50 ล้านปอนด์ที่ระบุในฉีกสัญญาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกรณีของดีนฮุยเซ่นนั้นเซอร์จิม เรดคลิฟนี่แหละนะครับที่เป็นกลไกสำคัญเซอร์จิมมีนโยบายในการเซ็นสัญญากับกองหลังกองหน้ากองกลางอยู่แล้วและต้องเป็นนักเตะอายุน้อยด้วยดูได้จากการเซ็นสัญญากับโยโรวัย19 ปีแพทริก ดอกูวัย20 ปีดีนฮุยเซ่นตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กของบอร์นมัธ19 ปีแฮร์รี่แม็กควายจะอายุครบ32 ปีนะครับและกำลังจะถูกปล่อยตัวออกไปตอนจบฤดูกาลนี้เหมือนลินเดเลฟ เรียกกันว่ากึ่งหนึ่งของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบันกึ่งหนึ่งอาจจะถูกปล่อยออกจากทีมและนี่จะเป็นการเสริมทัพแบบคุ้มค่าสโมสรเชลซีเป็นทีมที่ให้ความสนใจดีนฮุยเซ่นตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศก็บอกว่าทางฝักฝั่งเชลซีเนี่ยไม่ได้มีปัญหาทางการเงินแต่สิ่งที่เชลซีกำลังทำอยู่คือการโฟกัสอันดับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหลักนี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต่างจากเชลซีแมนยูจะต้องมีเงื่อนไขบอลยุโรปด้วยนั่นก็หมายความว่านะครับลิเวอร์พูลก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจดีนฮุยเซ่นเช่นกันนั่นก็หมายความว่านะครับ3ทีมยักษ์ใหญ่จากเกาะอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีลิเวอร์พูลและทีมอื่นที่สนใจดีนฮุยเซ่นเงื่อนไขการฉีกสัญญาเปิดผนึกซัมเมอร์นี้50 ล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่2ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิเมนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีลุ้นเล็กๆในการทำหลายๆเรื่องของสโมสรนะต้องยอมรับว่าแมวมองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับทำงานแมวมองแมนยูนะครับไปดูฟอร์มนะครับวิกเตอร์โอซิเมนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้นะครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงประตูไม่ได้แมนยูนะครับได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของวิกเตอร์โอซิเมนแล้วก็ได้ทราบรายละเอียดหลายๆเรื่องนะครับวิกเตอร์โอซิเมนวันนี้อายุ26 ปีเป็นกองหน้าระดับโลกลงสนามให้กับกาลาตาสารายเนี่ยในลีกนะ18 นัดยิงไป14 ประตูกับอีก4 แอสซิสต์โดนไป2 ใบเหลืองด้วยค่าตัวในทรานสเฟอร์มาร์ทตอนนี้75 ล้านยูโรก็ประมาณ62 ล้านปอนด์ไม่ได้แพงเลยถ้าพูดถึงคุณภาพครับแก้ว สิ่งสำคัญที่สุดนะครับจุดยืนของวิกเตอร์โอซิเมนก็คือ1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับจะต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหลักผมย้ำนะการจะเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหลักแมนยูได้ไปจับตาดูฟอร์มของโอซิเมนสิ่งสำคัญที่สุดคือฟอร์มการเล่นในเกมที่กาลาตาสารายชนะเคอร์เคอร์ลิเซสปอร์2-1เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี้ยแน่นอนครับเขาทิ้งเฟเนร์บาเช่6 แต้มลุ้นแชมป์ทันทีการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมนนะครับ19 ประตูนะทุกรายการ19 ประตูจาก24 นัด14 ประตูจาก 18 นัดในลีกสุดยอดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายค่าจ้างอันนี้คือสิ่งที่แมนยูได้จากการดูฟอร์มแล้วได้ทราบรายละเอียดของโอซิเมนด้วยโอซิเมนถ้าจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาต้องจ่ายค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เคลียร์เรื่องสัญญาเรียบร้อยนะครับฟอร์มเรียบร้อยในเกมที่ชนะ 2-1 เนี่ยเขาไปดูฟอร์มมาเมื่อวันจันทร์ทีนี้มาโฟกัสในส่วนของจุดยืนโอซิเมนบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำให้ได้ถ้าจะเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมนคือการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอซิเมนจะย้ายไปอยู่กับทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหลักนั่นก็หมายความว่าแมนยูจะต้องชนะทุกนัดแล้วก็คว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้แมนยูจะได้สิทธิ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอัตโนมัตินั่นคือเส้นทางเดียว
แต่ถ้าจะลุ้นท็อป4วันนี้น่าจะเป็นเวลาที่สายเกินไปนั่นก็หมายความว่าตัวของวิกเตอร์โอซิเมนนะครับจะย้ายทีมถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จะเป็นเรื่องที่ยากผมไม่ได้บอกว่าจะไม่ย้ายมาแมนยูเพราะเหตุผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันขึ้นอยู่กับเจ้าตัวตัดสินใจย้ำเจ้าตัวตัดสินใจถ้าโอซิเมนโอเคแมนยูไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเข้ามาเนี่ยนี่คือการเสริมทัพที่สุดยอดจริงๆนอกจากดีลของวิกตอร์เกียวเคเรสอันนี้เชิงประจักษ์นะถ้าเปลี่ยนเป็นเกียวเคเรสกับวิกเตอร์โอซิเมนนะครับน่าสนใจอันนี้น่าสนใจสุดๆเลยแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องร่ายมนต์มากๆนะครับถ้าแมนยูไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วดึงโอซิเมนมาได้ผมเชื่อว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับโอซิเมนก็คือค่าจ้าง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือมากกว่านั้นซึ่งแมนยูตัดเหลือเงินเหลือจ่ายได้เยอะมากถ้าปล่อยคาเซมิโร่แล้วก็พวกดาวเตะทั้งหมดออกไปก็รอดูกันผมจะสรุปว่าดีลวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยเขามาแมนยูได้ต่อให้แมนยูไม่มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยปัจจัยอะไรล่ะค่าจ้างก็รอดูกันนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันบ้างนะครับวันนี้ใครคิดถึงกรีนวูดผมเชื่อว่ามีแฟนแมนยูหลายๆคนเนี่ยที่ชอบสไตล์การเล่นฟุตบอลของเมสันกรีนวูดนะครับวันนี้กรีนวูดเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกนะในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับกำลังสนใจไปที่เมสันกรีนวูดอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดแมนยูปล่อยแรดฟอร์ดออกไปแมนยูปล่อยแอนโทนีออกไปก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูปล่อยกรีนวูดออกไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ปรากฏว่าวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะได้ค่าตัวส่วนแบ่งบ้างเพราะสโมสรนะครับบาเยิร์นมิวนิกกำลังจับตาดูฟอร์มของกรีนวูดซึ่งซัดไปแล้ว15ประตู4แอสซิสต์ภายใต้การคุมทีมของโรเบโต เดซาบีกรีนวูดยิงคนเดียวไป15ลูก4แอสซิสต์มากกว่าลามุสไฮรุนกับเซิร์กซี่รวมกันเสียอีกแน่นอนครับวันนี้รายงานจาก TBR ฟุตบอลท่านอ่านฉบับไหนก็ได้นะคือผมจะบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับได้เก็บข้อมูลการเล่นฟุตบอลของกรีนวูดเมื่อวานนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเป็นทีมที่สนใจกรีนวูดมาก่อนแต่อะไรก็ตามนะครับมันลีกเดียวกันนะลีกฝรั่งเศสอ่ะการย้ายทีมครั้งต่อไปของกรีนวูดนะครับอาจจะไปอยู่กับสโมสรยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่กำลังเช็คฟอร์มอยู่ตอนนี้นะและทีมบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดนะครับก็สนใจกรีนวูดเช่นกันนี่คือเพชรเม็ดงามของแมนยูนะกลายเป็นเป้าหมายของทีมยักษ์ใหญ่เลยนะครับแมนยูมีเงื่อนไข 50% ในการขายครั้งต่อไปคือถ้าเกิดคุณขายได้เท่าไหร่ก็ตามอะเอาเงินมาให้แมนยูครึ่งนึงแล้วคุณก็ไปครึ่งนึงก็รอดูกันนะครับกรีนวูดมีโอกาสซบบาเยิร์นมิวนิกซบบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวใหญ่ในวันนี้นะครับเรื่องราวบทความเนี่ยท่านอ่านที่ไหนก็ได้แต่ผมอ่านจากเดอะมิลเลอร์รูเบน อมริมนะครับต้องการออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ทำไม่ได้ตอนนี้ทำไม่ได้นะครับวันนี้นะครับหน้าหนึ่งในเดอะมิลเลอร์นี่สร้างความสนใจให้กับผมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคืออันดับแรกเลยเนี่ยนะครับคนทำงานเนี่ยรูเบน อมริมกำลังทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกลับมาอยู่อันดับที่ควรจะเป็นแต่อย่างไรก็ตามนะครับฟุตบอลมันตัดสินกันนัดต่อนนัดเนี่ยพอคุณแพ้เนี่ยคุณอธิบายไม่ได้ถูกต้องเพราะไม่มีใครฟังคุณถ้าทีมแพ้นะมันไม่มีใครฟังคุณหรอกเพราะทุกคนจะตีว่าเป็นการแก้ตัวไงแต่ในข่าวในเดอะมิลเลอร์ในเขียนมาเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับเซอร์จิมและคลิปไม่ได้รู้สึกอะไรกับรูเบน อมริมด้วยซ้ำเพราะเขาดูผลงานเขาไม่ได้รู้หรอกไม่ได้สนใจด้วยว่ารูเบนจะยากลำบากในการฝึกซ้อมแค่ไหนแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เตือนรูเบน อมริมไปแล้วว่าถ้าทีมยังเป็นอย่างนี้อยู่นั่นคือหายนะ
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับตั้งแต่เบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแมนยูชนะ10นัดจาก21นัดเองล่วงมาอยู่อันดับ15ของตารางแพ้ในลีกเนี่ย8เกมจาก14เกมสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเซอร์จิมในคลิปไม่ได้โฟกัสที่ตัวลูเบนนะแต่เขาเขียนผลงานอย่างเดียวสิ่งสำคัญก็คือตอนนี้คือต้องยอมรับว่ามันเป็นพอดแคสต์ของริชาร์ดคีคนหนึ่งที่เอามาเล่าเรื่องนะครับที่เขาบอกว่าตัวของลูเบนอาโมริมเนี่ยนะครับเป็นโค้ชที่เก่งมากแต่ลูเบนอาโมริมเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถทำผลลัพธ์ได้ดีเพราะคุณภาพของผู้เล่นเป็นหลักริชาร์ดคีพูดถูกมากคุณภาพของผู้เล่นแมนยูชุดนี้ไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้อย่างไรก็ตามนะครับลูเบนอาโมริมได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อฉบับล่าสุดไว้ว่าตัวของเขายืนกรานจะทุ่มเทในโปรเจกต์ของเขาไปจนสุดทางและไม่เคยกังวลเกี่ยวกับการถูกไล่ออกความหมายก็คือทำไปเรื่อยๆแต่เขาจะไม่เปลี่ยนแท็กติกนะคุณเริ่มต้นด้วยแนวคิดเดียวผมตอบคำถามมากมายเราได้ทำงานตามหลักการของเราวันแล้ววันเล่าคุณได้เสียผู้เล่นที่คุณเนี่ยสร้างมาและคุณต้องเปลี่ยนแปลงผู้เล่นตลอดเวลาคุณจะไปเล่นฟุตบอลในฉบับของคุณได้ยากมันยากจริงๆรูเบนอาโมริมให้สัมภาษณ์ล่าสุดผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือลืมเรื่องในอดีตตอนนี้ลืมไปก่อนอย่าไปสนใจตารางก็ไม่ได้เพราะอันดับตารางมันไม่ได้โกหกใครนะครับตารางคะแนนตอนนี้ใช้คำว่าอย่าหลายอย่างนะแต่ว่าผมจะบอกว่าตัวของรูเบนอาโมริมในตอนสุดท้ายนะครับได้สัมภาษณ์ที่ชัดเจนมากคือผมไม่กังวลเลยผมเข้าใจแฟนๆของเราและเข้าใจผู้คนและคนที่เขียนสื่อเหล่านี้ผมอยากจบลีกอย่างแข็งแกร่งที่สุดคือไม่รู้ว่าอันดับตารางคะแนนจะจบที่อะไรก็ตามแต่ต้องไม่ตกชั้นนะนั่นก็หมายความว่าอนาคตของผมเองเนี่ยไม่ได้กังวลเลยแต่ผมมองที่อนาคตของสโมสรผมถูกเกลียดเพราะแพ้ความรู้สึกแบบนี้มันแย่ที่สุดเพราะว่าลูเบนอาโมริมต้องตั้งใจทำงานไงแต่ถูกเกลียดเพราะแพ้ส่วนที่เหลือของผมไม่คิดถึงแล้วเขาไม่คิดถึงแล้วผมแค่อยากจะช่วยนักเตะของผมและผมก็เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองเป็นอย่างดีผมมั่นใจในผลงานของตัวเองและอยากจะชนะแค่เกมอยากจะชนะแค่เกมผมกังวลกับสโมสรและทีมมากกว่าตัวของผมเองอันดับตารางคะแนนเป็นความกังวลที่ผมไม่สามารถควบคุมได้นั่นก็หมายความว่านะครับสิ่งที่รูเบนอาโมริมถ่ายทอดเนี่ยนี่คือแรงกดดันขั้นสูงเขาไม่ได้กังวลกับอนาคตของตัวเขาเองด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาทุ่มให้สุดก็คือสโมสรและผู้เล่นของเขาแจ้งให้ทราบเรื่องราวของรูเบนอาโมริมนะครับว่านี่แหละคือที่มาของคำว่าอยากออกนะครับแต่คนนอกอาจจะอยากเข้าไปนะก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวในวันนี้นะครับฟังหูให้หูก่อนนะวันนี้นะครับบทความในฟุตบอลแฟนคัสนะครับฟุตบอลแฟนคัสเขาเขียนถึงอินิออสคือวันนี้เขาคุยล่วงหน้ากันว่านะครับถ้ารูเบนอาโมริมเนี่ยแพ้อีก5นัดแพ้อินิออสวางใครในซัมเมอร์หน้าวันนี้นะครับในบทความในฟุตบอลแฟนคัสเนี่ยนะครับเขาเขียนไว้ว่าอินิออสได้สั่งให้ชองโคตบองเนี่ยนะครับไปคุยกับซีดานอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมถึงบอกตั้งแต่แรกกันนะว่าฟังหูให้หูก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังคิดที่จะไล่รูเบนอาโมริมออกและกำลังไปทาบกุนซืออดีตกุนซือของเรอัลมาดริดก็คือตัวของซีดานเรื่องราวนี้นะครับถูกเปิดเผยหลังจากจบเกมที่แพ้สเปอร์สิ่งสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้นะรูเบนอาโมริมเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อกี้
ทีนี้นะครับตามรายงานจากสื่อจากสเปนนะครับฟุตบอลแฟนคาสต์รายงานว่าอินิออสกำลังจะไล่นะครับรูเบน อาโมริมออกและที่สำคัญนะซัมเมอร์หน้าคือการวางโปรเจกต์ระยะยาวรูเบน อาโมริมนะครับจะต้องคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจนจบฤดูกาลก่อนที่จะถูกไล่ออกแต่ถ้าแมนยูยังแพ้ตลอดมันก็เปลี่ยนได้เร็วขึ้นซีดานอดีตกุนซือของเรอัลมาดริดนะครับได้รับการทาบทามมาก่อนที่รูเบน อาโมริมจะมาแต่ซีดานเนี่ยนะครับยังไม่มาและมีข่าวออกมามากมายแต่อย่างที่ผมบอกนะผมโฟกัสวันต่อวันละนะครับซีดานมีโปรเจกต์ที่สามารถที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำเร็จได้หรือไม่มีใครรู้แต่ซีดานมีประวัติความสำเร็จส่วนตัวสูงมากแน่นอนอินิออสค่อนข้างให้เครดิตกับซีดานและเริ่มการทาบทามเพื่อประเมินเป็นกุนซือในซัมเมอร์หน้านั่นก็หมายความว่านะครับหน้าที่ของรูเบน อาโมริมเนี่ย คือสิ่งที่เขาพูดไปเมื่อกี้ก็คือความจริงแรงกดดันที่สูงมากความคาดหวังของสโมสรและลูกทีมของเขาคือสิ่งที่เขาโฟกัสส่วนอันดับตารางคะแนนคงไม่สามารถควบคุมได้นี่คือเรื่องราวของซีดานนะครับที่มีโอกาสที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์หน้าอินิออสเริ่มทาบทามละก็รอดูกันนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของการทัวร์อเมริกานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตอบตกลงเรียบร้อยนะครับสำหรับการทัวร์อเมริกาในซัมเมอร์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมรับเงินก้อนโตในการทัวร์อเมริกาในซัมเมอร์นี้ได้เงินเท่าไหร่แมนยูต้องไปครับแมนยูจะได้เงินประมาณ 7.9 ล้านปอนด์สำหรับการร่วมนะครับพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์นี่คือชื่อรายการที่จัดนะครับในอเมริกาต่อไปนี้นะในปีท้ายๆเนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะไปชิงที่อเมริกาหมดเลยเพราะอะไรอเมริกาเนี่ยครับคือแหล่งเงินมากมายมหาศาลอเมริกานะครับจะให้ทีมที่ไปแข่งขันนะในพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์เนี่ยอย่างน้อย 7.9 ล้านปอนด์ซึ่งจะจัดแข่งขันในเดือนกรกฎาคมนี้ในรายงานเขาบอกว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนแรกในปี 2023 เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมนะครับแต่ว่ามันมีซีรีส์ที่จะแข่งขันนะแต่ว่าแมนยูเลือกจัดพรีซีซั่นเองนั่นก็หมายความว่าปีนี้จะต่างจากคือคำว่าพรีซีซั่นกับพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์มันคือคนละรายการมันคือไอรายการนี้นะครับ 7.9 ล้านปอนด์เนี่ยจะได้เลยก็คือพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์นั่นก็หมายความว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเบอร์หนึ่งสำหรับอเมริการายงานจากเดอะแอตแลนติกที่ผมกำลังเล่าอยู่นี้มีใครไปที่นู่นบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปบอร์นมัธไปเวสต์แฮมไปเอเวอร์ตันไปซึ่งกำลังจะเซ็นสัญญาในซัมเมอร์ซีรีส์นี้อยู่รายการนี้ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์นะ4ทีมนะครับแมนยูบอร์นมัธเวสต์แฮมเอเวอร์ตันไปทีเนี้ยมันจะมีการแข่งขันนะครับแต่ละนัดที่จัดขึ้นที่แอตแลนตานิวเจอร์ซีย์ชิคาโกแต่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจะเป็นสนามไหนแล้วก็ ต้องรอให้จบฤดูกาลนี้ก่อนแล้วก็ในส่วนของคนที่ทำเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีคน2คนนะในตัวละครสำคัญก็คืออดัมคัปตันแล้วก็แดนเชตันเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับคอนเฟิร์มเรียบร้อยสำหรับการไปร่วมงานนี้ก็จะได้เงินเลยครับเบื้องต้น10 ล้านดอลลาร์10 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7.9 ล้านปอนด์คือแมนยูต้องไปเพราะว่าได้เงินเพราะว่าแมนยูมีปัญหาทางการเงินอยู่นะครับก็ตอนนี้ถามว่าแล้วลิเวอร์พูลไปไหมอาร์เซนอลไปไหมลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจะเลือกเดินทางไปเอเชียจะมาไทยแลนด์ไหมเนี่ยผมไม่รู้เชลซีนี่ก็น่าไม่ได้เขียนไว้นะไม่ได้เขียนไว้เดี๋ยวเอาไว้รอคอนเฟิร์มดีกว่าเชลซีผมไม่แน่ใจเพราะว่าเชลซีปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นแชมป์ซัมเมอร์ซีรีส์นะใช่ไหม
เชลซีคว้าแชมป์นะครับวิลล่าจบอันดับ2ปีนี้ไปหรือเปล่าผมอ่านได้แค่4ทีมอะเชลซีอาจจะรับเชิญทีหลังก็ได้ก็รอดูกันนะครับนี่คือพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์นะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างนะครับวันนี้เรื่องราวของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับวันนี้เป็นบทความของเดอะมิลเลอร์นะรายงานว่านักเตะอย่างอามัดเดียโร่เนี่ยทำไมอยู่ๆก็บาดเจ็บเอ็นข้อเท้าคือตอนนี้นะครับนอกจากอามัดแล้วเนี่ยคอบบี้เมนูเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่พักอีก6 สัปดาห์คือวันนี้มันเลยเป็นข่าวคืออูกาเต้กับโคเยอร์ก็มาเจ็บก่อนเกมกับสเปอร์อีกแต่ไม่ใช่ปัญหาการบาดเจ็บรุนแรงเหมือนเมนูแล้วก็อามัดตอนนี้นะครับเรนิโยโรป่วยเอริกเซนก็ป่วยเป็นไข้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้นะครับไม่มีทางเลือกมากหลายๆคนออกมาโพสต์นะว่าพยายามที่จะกลับมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับรูเบน อาโมริมไม่ค่อยประทับใจในปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นเหล่านี้เท่าไหร่อันนี้ผมพูดรวมๆนะเพราะว่าในเนื้อหาข่าวเนี่ยมันก็เหมือนกับที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟังอะฉะนั้นผมจะไม่เล่าอีกรอบแค่บอกว่ารูเบน อาโมริมไม่พอใจนะครับสำหรับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่เจ็บถึง12 คนในเวลานี้นะครับก็ขอให้หายไวๆทุกคนละกันเพราะว่าภารกิจมันอีกยาวนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลโจนกันบ้างนะครับเรื่องราวของฟิลโจนวันนี้นะครับได้ออกมาพูดถึงไอชิโร่บิมาตินฟิลโจนตอนนี้ผันตัวเองไปเป็นโค้ชนะครับฟิลโจนถูกล้อเลียนว่าเป็นตัวตลกสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าเกิดคุณมองที่อดีตของชาวบ้านนะก็มองไปไม่มีใครสนใจหรอกแต่ฟิลโจนวันนี้นะครับการผันมาทำโค้ชเยาวชนเนี่ยฟิลโจนเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นคนที่น่าสนใจมากเลยฟิลโจนเขาบอกงี้วันนี้ฟิลโจนได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าชิโร่บิมาตินวัย17 ปีพรสวรรค์ดีที่สุดในกลุ่มอายุของเขาฟิลโจนกล่าวว่านี่คือนักเตะนะครับวัย17 ปีชิโร่บิมาติน17-18ประมาณเนี้ยที่เก่งที่สุดในตำแหน่งกองหน้าละเขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็กหนุ่มคนนี้นะครับยอดเยี่ยมที่สุดในส่วนของชิโร่บิมาตินเนี่ยนะครับฟิลโจนได้กล่าวถึงพรสวรรค์นะคือตอนนี้เขาเป็นโค้ชไงในพอดแคสต์นะครับฟุตตี้อาคุมแอคคูเรเตอร์ฟิลโจนบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีดาวรุ่งพรสวรรค์ชั้นยอดแต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะเด็กเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการเติบโตยังไม่สามารถใช้งานปัจจุบันได้ฟิลโจนยอมรับนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยยังเลือกที่จะเป็นโค้ชเยาวชนกับสโมสรแห่งนี้เพราะตัวของเขารักสโมสรแห่งนี้รักแมนยูแหละฟิลโจนเนี่ยการทำงานในส่วนของอะคาเดมี่ใน2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคอยช่วยเหลือผู้เล่นพัฒนาผู้เล่นผมได้เห็นนักเตะดาวรุ่งที่เก่งและพรสวรรค์มากมายแต่ที่แน่ๆคุณต้องรู้จักเขาให้มากผมดูคอปปี้เมนูเล่นสมัยก่อนตอนอายุ17 ปีและดูชิโร่ในวันนี้ผมสามารถพูดได้เลยว่าเด็กคนนี้นะครับ เก่งมากแข็งแรงมากแถมเป็นเด็กดีด้วยในส่วนของทัศนคติชิโร่มิมาตินนะครับฝึกซ้อมได้อย่างน่าประทับใจสำหรับการเล่นกับทีมชุดใหญ่ด้วยอันนี้จากรูเบน อาโมริมนะเมื่อกี้ฟิลโจนนะรูเบน อาโมริมค่อนข้างแฮปปี้นะครับกับการฝึกซ้อมของชิโร่มิมาตินเขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเด็กวัย17 ปีที่สละวันหยุดของตัวเองมาฝึกฝนกับทีมชุดใหญ่นี่คือคำตอบว่าทำไมทัศนคติของเด็กคนนี้ยอดเยี่ยมนี่คือคำกล่าวของรูเบน อาโมริมนะครับนี่คือพอคุณมาซ้อมคุณซ้อมไม่ดีเนี่ยคุณได้รับโอกาสแม้จะลงแค่2 นาทีก็ตามนะครับก็อัปเดตนะครับเรื่องราวของชิโร่บิมาตินประมาณนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิวกันบ้างนะครับไม่มีอะไรพลิกโผอีกแล้วนะครับโจวานี่เควนด้าคือนักเตะที่รูเบน อาโมริมเนี่ยนะครับตกเป็นข่าวมาตลอดนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครไปอ่านบทความของเคิร์กออฟไซด์เมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านก็จะได้รับรายงานว่าตกลงเงื่อนไขหัวข้อข่าวเนี่ยเขียนว่าตกลงเงื่อนไขนะครับสโมสร Sporting Lisbon นะครับยินดีนะครับจบซัมเมอร์นี้นะครับที่จะขายโจวานี่เควนด้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้เป็นบทความที่อ้างอิงโดยเบนจาคอบรายงานนะครับว่าโจวานี่เควนด้านะครับมีความต้องการจะไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าลูเบน อาโมริมยังไม่โดนปลดนะเพราะว่าจบฤดูกาลนี้นะครับมีข่าวว่าโอกาสที่ซีดานจะกลับมาเนี่ยสูงเลยเมื่อกี้ผมอ่านให้ท่านฟังไปละทีนี้นะครับในส่วนของโจวานี่เควนด้านะครับตอนนี้นะคือต้องยอมรับว่ายังไม่สามารถมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ง่ายๆเพราะว่าแมนยูเนี่ยนะครับจะต้องทำอันดับไปเล่นบอลยุโรปให้ได้แล้วก็จะต้องไม่ผิดกฎ PSR รูเบน อาโมริมนะครับต้องการดึงนะครับโจวานี่เควนด้าและวิกตอร์ เกลเคเดสมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหลักและนี่คือโครงสร้างระยะยาวนะครับที่กำลังดำเนินต่อไปเบนจาคอบอัปเดตอะไรเบนจาคอบอัปเดตว่าการประเมินค่าตัวในการจ่ายนะครับคือแมนยูประเมินว่าเขาไม่อยากจะจ่าย50ล้านปอนด์ย้ำไม่อยากจ่าย50ล้านปอนด์เพราะว่าแมนยูอยากจะจ่ายแค่33ล้านปอนด์นะครับก็อันนี้ก็ต้องคุยกันในซัมเมอร์ไม่ต้องรีบคุยหรอกเพราะมันยังเซ็นไม่ได้นะครับคือรูเบน อาโมริมเนี่ยอยากจะได้โจวานี่เควนด้าอยู่ละแต่ว่าแมนยูอยากจะจ่ายไม่ถึง50ล้านปอนด์อยากจ่ายแค่33ล้านปอนด์ก็รอดูกันนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของอูไน เอเมอรี่นะครับโอ้โหตอนนี้นะคืนนี้จะต้องทำศึกหนักกับลิเวอร์พูลนะครับก็เบาไม้เบามือหน่อยนะอูไน เอเมอรี่เนี่ยนะครับอูไน เอเมอรี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าสิ่งที่เขาบอกกับมาร์คัส แรชฟอร์ดคืออะไรรู้ไหมคุณจะต้องกลายเป็นโมซาลาห์คนต่อไปนี่คือสิ่งที่ตัวของอูไน เอเมอรี่เนี่ยกำลังเปลี่ยนแพชชั่นของมาร์คัส แรชฟอร์ดใหม่คุณจะต้องเป็นโมซาลาห์คนต่อไปกับวิลล่าในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับอูไน เอเมอรี่เนี่ยนะครับไปอ่านในเดอะมิลเลอร์ได้เลยนะครับรายงานว่าโมซาลาห์นะครับเป็นไอดอลของอูไน เอเมอรี่และเขาต้องการเนี่ยนะครับที่จะปรับปรุงมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ยให้เป็นโมซาลาห์ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมาโค อาเซนซิโอกำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่จะเอามาเล่นในรูปแบบเดียวกันการโจมตีจากริมเส้นทั้งสองฝั่งเนี่ยแรชฟอร์ดกราบซ้ายอาเซนซิโอกราบขวากำลังจะกลายเป็นโปรเจกต์ของรูเบน อาโมริมแต่ว่ามันเร็วเกินไปนะที่นักเตะเพิ่งย้ายมาแบบยืมตัวเนี่ยจะมาเปลี่ยนแทคติกเล่นเนี่ยมันไม่ง่ายตัวของอูไน เอเมอรี่นะครับมีความชื่นชมโมซาลาห์เป็นพิเศษเพราะเขาไม่เหมือนใครไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแล้วก็ที่สำคัญก็คือแนวทฤษฎีเนี้ยแรชฟอร์ดคุณคือโมซาลาห์ของแอสตันวิลล่านะคือต้องการให้แรชฟอร์ดไปกับบอลแล้วก็มีความเฉียบคมมีแพชชั่นนั่นแหละถ้าใครไปกองหน้าจะรู้ว่าเมื่อคุณนึกถึงว่าคุณเป็นสุดยอดนักเตะคุณจะยิงประตูจากตรงไหนก็เข้านะครับประมาณนั้นแหละทีเนี้ยโมซาลาห์นะครับเป็นแบบอย่างแต่ยังไงก็ตามนะครับมาคาร์ แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับกำลังจะลงสนามในคืนนี้สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับอาร์เน สล็อตก็ยังออกมาชื่นชมแรชฟอร์ดเลยว่าถ้าคุณมองจริงๆนะแรชฟอร์ดเนี่ยคือกองหน้าชั้นยอดก็เมื่อคืนนี้ผมเล่าไปในข่าวลิเวอร์พูลเนาะบทสัมภาษณ์ของอาร์เน สล็อตเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ต้องรอติดตามผลงานกันนะครับนี่คือสิ่งที่อูไน เอเมอรี่เนี่ยให้แพชชั่นกับมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของศึกชิงดาวรุ่งกันบ้างนะครับไม่รู้จะแย่งกันทำไมนะดาวรุ่งก็เหมือนปลาในมหาสมุทรแหละเพิ่นตกได้ปลาชนิดเดียวกันนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเข้าร่วมในการแข่งขันในดีลของแบ็คขวาฟีนูดเด็กคนนี้เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ชื่อว่ากีวาอิโรนะครับเอาใหม่ชื่อเต็มก่อนอ่านชื่อครั้งที่2อาจจะไม่เหมือนเดิมผมอ่านเนี่ยนะครับนักเตะคนนี้ชื่อว่าจิวาอิโรนะครับจิราริโออ่านว่าป่ะจิอาวิโดลีดนะครับลีดกันโอเคอ่านตามภาษาอังกฤษตรงๆนั่นแหละคือต้องบอกว่านักเตะแบ็คขวาของฟีนูดรายนี้นะครับได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับจิอาวิโดลีดเนี่ยนะครับเป็นแบ็คขวาวัย18ปีของฟีนูดเล่นให้กับฟีนูดฤดูกาลนี้23นัดนะครับทำไป1ประตู2แอสซิสต์คือลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับอาจจะ
รักษาเทรนไม่ได้สมมตินะและเขามีโครงการที่จะดึงตัวของ Giovanni Reed เนี่ยไปเสริมทัพในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวเหมือนกันนะครับก็ถ้าผมไม่ลืมแปะภาพนี้นะก็จะเห็นหน้าตาของเด็กคนนี้แหละนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของอนาคตอยู่นะครับก็รอติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องราวของ Giovanni Reed นะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่กันบ้างนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของคาเซมิโร่มีอัปเดตคือบทสัมภาษณ์ที่เราฟังครั้งที่แล้วเนาะทีนี้เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่คาเซมิโร่เนี่ยนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาบอกเลยว่าเขาจะอยู่จนครบสัญญาแต่อย่างไรก็ตามนะครับจบซัมเมอร์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คอนเฟิร์มแล้วนะคาเซมิโร่จะต้องออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อให้เขามีสัญญาหมดปี 2026 ก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลือกเปิดบวก1ปีได้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เปิดบวก1ปีให้คาเซมิโร่ด้วยจบฤดูกาลนี้คาเซมิโร่มีกรณีเดียวคือต้องย้ายออกไปนะครับคาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อฉบับล่าสุดนะครับว่าเขายอมรับว่าเขาไม่ค่อยพอใจนะครับไม่ค่อยพอใจกับการที่ไม่ได้เล่นและก็ผู้บริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันแรกที่เข้ามาเนี่ยตั้งธงไว้แล้วว่าการย้ายทีมมาอยู่กับแมนยูของเขาเนี่ยคือการเซ็นสัญญาที่ผิดพลาดใครฟังอย่างนี้นะครับก็คงไม่ได้เล่นให้ที่นั่นนานหรอกนะครับคาเซมิโร่คือคนนั้นแหละความรู้สึกเดียวกันท่านเล่นบทบาทสมมุติท่านก็เข้าใจเองอะทีนี้คาเซมิโร่วัย32ปีนะครับเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก5 สมัยทัศนคติสำคัญมากคุณจำเป็นที่จะต้องรักษาแพชชั่นของตัวเองไว้คาเซมิโร่นะครับมีค่าจ้างที่สูงฟอร์มการเล่นถดถอยตามอายุถ้าคุณอายุมากเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณรู้เองว่าสภาพร่างกายเนี่ยเป็นไปตามอายุนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวของเขาเองเนี่ยถามว่าถ้าย้ายออกจากแมนยูจะไปไหนมีโอกาสที่จะไปอยู่กับฟามิงโกนะลีกในบราซิลอะนั่นแหละคืออาจจะเป็นสถานที่ที่กลับไปนะครับมองโลกในแง่ดีนะก็รอดูกันนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของเรนี่โยโรกันบ้างนะครับวันนี้เรนี่โยโรได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับโยโรเนี่ยพูดถึงใครเรนี่โยโรนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงรูเบน อาโมริมโยโรสนับสนุนรูเบน อาโมริมนะครับนี่คือกลยุทธ์ยุคใหม่ตัวของอะไรนะเรนี่โยโรให้สัมภาษณ์กับ manu.com มานะครับเขาบอกว่าผมได้คุยกับรูเบนตอนที่ผมย้ายมาเขาเป็นโค้ชหนึ่งในโค้ชที่ดีมากและชอบนะครับที่จะมีการทักทายสัมพันธ์ที่ดีกับตัวของนักเตะทุกคนคือเขาทักทุกคนเลยแต่ผมเข้าใจอย่างมากเลยว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณเล่นแย่ตัวของรูเบน อาโมริมเนี่ยนะครับก็จะมีวิธีจัดการให้กับผู้เล่นทุกคนว่าทำไมคุณถึงเล่นแย่ในเชิงแท็กติกนี่คือสิ่งที่โยโรนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะการช่วยเหลือนักเตะทุกคนในเชิงแท็กติกผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโค้ชคนนี้ในเชิงแท็กติกเนี่ยต้องยอมรับว่ารูเบน อาโมริมอยู่ในระดับสูงสุดเลยเขาเป็นโค้ชที่ดีอ่ะแต่เรามีเวลาการฝึกซ้อมไม่พอหรอกคือเวอร์ชั่น 100% เนี่ยจะต้องใช้เวลาโยโรยอมรับในแท็กติก 3-4-2-1 ที่หลายๆคนเนี่ยต่อต้านอยู่นะ และอย่างหนึ่งนะคุณจะได้เรียนรู้กับรูเบนเนี่ยเป็นเรื่องในเรื่องที่ดีมากเพราะระบบอย่างเงี้ยคือยุคใหม่มันคือสไตล์ฟุตบอลนะครับที่รูเบน อาโมริมต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงมากๆในซัมเมอร์นี้ถ้าเขาได้คุมทีมต่ออันนี้เป็นสิ่งที่โยโรออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับแต่นั้นก็ตามนะโยโรยังเป็นเด็กนะครับและผู้บริหารเนี่ยไม่ได้มองแบบนั้นอันดับตารางคะแนนมันไม่ได้โกหกใครเพราะแมนยูอยู่อันดับที่15แมนยูต้องเล่นฟุตบอลยุโรปเป็นหลักนั่นก็หมายความว่ารายได้ของพวกเขาเหล่านั้นจะหายไป 25% เมื่อไม่ได้เล่นบอลยุโรปนั่นก็หมายความว่ารูเบน อาโมริมเนี่ยมีเวลาซ้อมน้อยมันเป็นเรื่องจริงนี่คือสิ่งที่โยโรเล่าแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ
เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรามูส ฮอยลุนกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยมันมีสื่อในเดนมาร์กเนี่ยได้ออกมาพูดถึงวิธีการเล่นของรามูสตอนนี้คือตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่ารามูส ฮอยลุนเนี่ยยิงประตูไม่ได้แล้วส่งผลถึงฟอร์มการเล่นทีมชาติเดนมาร์กด้วยประเด็นสำคัญนะครับสื่อเดนมาร์กเนี่ยเขาบอกว่าปฏิกิริยานี่นะครับรามูส ฮอยลุนเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคนเดิมเหมือนตอนอยู่กับแอตแลนตาอีกแล้วตัวของรามูส ฮอยลุนเนี่ยนะครับทำประตูไม่ได้มา15เกมติดต่อกันแล้วผมไม่ได้นั่งนับนะแต่สื่อเดนมาร์กเขียนแล้วก็รายงานอีกฉบับนะครับเป็นรายงานจาก United in Focus นี่เขาบอกว่ารามูส ฮอยลุนนะครับดูเหมือนว่าจะเริ่มรู้สึกตัวเองแล้วว่าเขาพยายามมากมายแต่ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยนะครับไม่สอดคล้องกันคือเกมทีมชาติผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะเกมทีมชาติเดนมาร์กเล่นยังไงนะแต่ตอนนี้การเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสไตล์เดิมของเขาอะมันไม่สอดคล้องกันนั่นก็หมายความว่ารามูส ฮอยลุนมีหน้าที่อย่างเดียวเลยครับคุณจะต้องมุ่งมั่นอีกครั้งเพื่อที่จะกลับมายิงประตูได้เพราะคุณยิงไม่ได้มา15นัดแล้วก็รอดูกันต่อไปอันนี้เป็นสื่อในเดนมาร์กที่เขากำลังพูดถึงมันไม่เข้ากันในระบบนี้นะครับ หมดหรือยังเนี่ยโอ้โหโอเคเหลือข่าวนึงครับปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของโจนาธาน เดวิดนะครับวันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับดิวฟรีเอเจนต์เนี่ยนะครับโจนาธาน เดวิดนะครับมีคนแข่งขันมากมายวันนี้สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับได้สอบถามไปยังโจนาธาน เดวิดนะครับจบฤดูกาลนี้นะโจนาธาน เดวิดเนื้อหอมสุดๆแน่นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการเซ็นสัญญากับโจนาธาน เดวิดซึ่งกำลังจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ก่อนหน้านี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สเปอร์เนี่ยได้เปิดการเจรจาอันนี้มันอยู่ในพอดแคสต์นะครับ The West Ham Way เขาบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยนะครับได้พบกับเอเจนต์ของโจนาธาน เดวิดละเหมือนกับหลายๆทีมแมนยูก็คุยกันไปแล้วนะครับโอกาสที่จะเซ็นน้อยเพราะมันก็คุ้มค่าที่จะลองคือแมนยูเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่แล้วเวสต์แฮมเขาก็รู้ว่าเขามีโอกาสน้อยแต่โจนาธาน เดวิดนะครับเป็นคำตอบสำหรับกองหน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เวสต์แฮมเป็นสโมสรที่ใหญ่นะแล้วก็โจนาธาน เดวิดเนี่ย104ประตูจาก218เกมให้กับลิวเรียกกันว่านี่คือกองหน้าระดับท็อปนะครับก็ชัดเจนนะจบฤดูกาลนี้เป็นฟรีเอเจนต์แต่ว่าในรายงานจากเดลติกเนี่ยเขาบอกว่าทีมที่มีโอกาสที่จะได้โจนาธาน เดวิดมากที่สุดก็คือสโมสรบาร์เซโลนาเพราะเขาเชียร์บาร์เซโลนาตั้งแต่เป็นเด็กนะครับก็ตอนนี้เป็นฟรีเอเจนต์เนี่ยความฝันก็คือคุณได้เล่นให้กับบาร์ซ่าก็รอดูกันนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวตอนเช้าวันนี้นี่ผมขออนุญาตนะครับยังไม่ตอบคำถามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปโรงเรียนก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ให้มีเวลาตอนเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยถามผมก็ได้อาจจะเป็นช่วงเที่ยงก็ได้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ